ในอดีตการมีพระเถระผู้เปี่ยมเมตตาและปาฏิหาริย์นามว่าหลวงปู่ทวดระหว่างเดินทางทางทะเลเกิดขาดน้ำจืดจนทุกคนกระหายใกล้หมดแรงแต่ท่านยังคงสงบไม่หวั่นไหวต่อพายุหรือความทุกข์ท่านเอ่ยเพียงว่าพายเรือเข้าใกล้ฝั่งแล้วเจ้าจักมีน้ำดื่มกินท่านยกเท้าลงเหยียบบนน้ำทะเลอย่างมั่นคงแล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นน้ำเค็มกลายเป็นน้ำจืดทันทีทุกคนดื่มน้ำด้วยความซาบซึ้งใจน้ำใสเย็นดับกระหายและคลายทุกข์ศรัทธาในคุณธรรมของท่านจึงอย่างรากลึกในหัวใจคนไทยเรื่องราวของหลวงปู่ทวดจึงถูกเล่าขานไปทั่วแผ่นดินหลวงปู่ทวดผู้เมตตาเหยียบน้ำทะเลให้กลายเป็นจืดเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์